วันเสาร์นะคะคุณเอ็กซ์ของพี่ปุ๊กค่ะมีใครอยากไปชมคอนเสิร์ตพิเศษอีกไหมคะวันนี้เราจะเป็น practical contest นะคะเห็นได้ช่วงเริ่มต้นดีก็คือแต่จะเป็นการโชว์ในการช่วยเป็นนักร้องเสียงเพราะแต่ยกมือแสดงตัวหน่อยสักเพลงก่อนนะใครอยากฟังตบมือเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะ อาหารบอกได้เลยว่าเพียบเลยนะคะน้องเปิ้ลจ๋าถ่ายรูปพี่หน่อยนะจ๊ะน้องเปิ้ลจ๋าได้ด้วยนะเอาเห็นสะพานด้วยเชฟมีเชฟแสงมันสะท้อนนะคะเดี๋ยวทำไมมันไม่แช่อะคะเอากล้องใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็นค่ะแต่จริงๆอ่ะเอาเป็นเตียงก็ดีเหมือนกันนะเอาเป็นนอนอ่ะเอาเป็นนอนใช่ไหมใครก็อยากถ่ายรูปกับคนสวย ค่ะโอเคนะ พี่เยอะก็ได้พี่เยอะ ระวังนะเวลาไปล้างอ่ะใช่เวลาไปล้างมันต้องไปล้างเปล่ามันต้องไปล้างมันทำไมนะคะ มันเป็นสะพานด้วยโอเคค่ะ ขอบคุณจ้าน้องเปิ้ลจ๋า ขอบคุณค่ะหนูนั่งข้างล่างค่ะนี่นะคะคือบริเวณอาหารชั้นด้านบนนะคะเพื่อนๆบอกได้เลยว่าน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนั่นเป็นเรืออีกลำหนึ่งนะคะไม่ใช่ลำของเรานะคะออกไปแล้วนี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะอาหารเพียบนะคะโอ้โหอาหารนี่สั่งให้ทำเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไงยังค่ะรอเปิดไลน์ค่ะนี่นะคะเพื่อนๆทุกคนบอกได้เลยว่านะคะสามารถสั่งได้เลยนะคะอาหารกับข้าวเทียบพร้อมสุดๆเลยอะท่านไหนพลาดทริปนี้เสียดายสุดๆเลยโอ้โหยอดเลยเพื่อนๆนี่คือเป็นบรรยากาศด้านบนนะคะที่จะมืดๆหน่อยนะเดี๋ยวที่พวกมันจะลงไปข้างล่างแล้วนะคะนี่แหละค่ะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะคะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะรับแอร์เย็นๆกันบอกได้เลยว่ามาทริปนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆนะโอกาสหน้าเพื่อนๆอย่าลืมรีบจองเลยนะคะรีบจองติดต่อทุกวันเลยนะโอ้ค่ะขอโทษค่ะ
ติดต่อพี่มอนอยู่ที่ไหนพี่มอนมาจากอาจารย์กับสงขลาจังหวัดเดียวเลยครับนะครับจังหวัดสงขลาครับพี่มอนก็มาคู่กับพี่ทวินแล้วผมพูดจากสปปลาวจำนวนนี้เลยที่ไหนเลย ข้างบนเต็ม เมืองสุดตรงนี้เอาจริงเลยครับเอาจริงไม่ทำเล่นๆแล้วครับทำทุกวันทุกวันทุกวันที่สปปลาว นี่นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศในงานนะคะเพื่อนนะคะต่อไปนะคะครั้งหน้าเพื่อนท่านไหนอยากที่จะมาชมคลิปล่องเรือแบบนี้กับบริษัทแกรนด์ทิเกอร์นะคะก็เรียนติดต่อพวันมาได้เลยตลอดเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะให้ความอบอุ่นกับลูกค้าทุกคนทานอาหารไม่อั้นเครื่องดื่มนะคะบอกได้เลยว่าคืนนี้ต่อคาราโอเกะอีกนะคะสุดคุ้มกับราคา 2,700 บาทนะคะแล้วก็ได้สินค้า 3,000 กว่าบาทเย้เหมือนได้เที่ยวฟรีนะคะเพื่อนท่านไหนนะพลาดโอกาสในครั้งนี้ครั้งหน้ารีบจองเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ขอตัวก่อนนะคะ